Shalom. Shalom. Good afternoon. สวัสดีครับ As always, feel so excited and blessed to be back here in Bangkok, especially Wan Chao Tang. ก็เป็นความรู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็ยินดีที่อีกครั้งหนึ่งได้มีโอกาสมาอยู่ที่นี่นะฮะที่กรุงเทพแล้วก็ที่คริสตจักรนี้ This afternoon we have so-called leadership seminar. ในบ่ายวันนี้นะครับเราจะคุยกันในเรื่องของภาวะผู้นำ That means all of you. เริ่มต้นดีนะครับ That's a welcome sign. That means each and every one of you here this afternoon is a church leader. ครับก็นั่นหมายถึงว่าพวกเราในที่นี้แต่ละคนนะครับเป็นผู้นำของคริสตจักร Since I left close to 8 months ago, หลังแต่ที่ได้จากไปจากที่นี่นะครับ8 เดือนที่แล้ว I have been thinking along the line, what will be the core message I would like to share with you as the leaders of this church? ก็ได้ใคร่ควรคิดว่าจะนำคำพูดอะไรที่มาแบ่งปันกับพวกเราในฐานะที่เป็นผู้นำที่นี่ And last time when I was here, I shared with you regarding how to build a strong, healthy leadership team. ครั้งที่แล้วนะครับถ้าพวกเราจำกันได้อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของว่าทำยังไงถึงจะสร้างทีมที่มีความเข้มแข็งในการทำงานรับใช้ร่วมกัน And I point out some of the issues and challenges in Chinese churches. ก็ได้มีโอกาสพูดถึงเรื่องของปัญหาอุปสรรคความท้าทายบางอย่างที่เกิดขึ้นในโบสถ์คริสตจักรจีน So for the last 9 months, after much thought, I convinced that this afternoon we need to focus on discipleship. ก็หลังจากไข้ครวญมาเป็นเวลา9 เดือนนะครับก็เลยตัดสินใจว่าบ่ายนี้จะพูดในเรื่องของการสร้างสาวก First of all, understand the spiritual well-being of the church. ประการแรกเลยที่จะพูดถึงเป็นเรื่องของการได้เข้าใจถึงสภาวะจิตวิญญาณในโบสถ์ I believe you heard of this saying. เข้าใจว่าพวกเราน่าจะคุ้นเคยกับสุภาษิตนี้ Most of the church, we run our ministry and our spiritual life 1 mile long, but it's only 1 inch depth. โดยปกติคริสตจักรหรือพันธกิจที่เราทำนะครับก็มักจะเป็นแบบนี้คือทำไปยาวไปเป็นกิโลนะครับแต่ว่าเพียงแค่ลึก1 นิ้วเท่านั้นเอง That means most of the church really busy with a lot of ministries going on within the church. นั่นหมายความว่าในคริสตจักรของเราเนี่ยมีพันธกิจเยอะแยะเลยนะฮะทำกันวุ่นวายไปหมดเลย But unfortunately, we are unable to grow our people into spiritual maturity. แต่ปัญหาและอุปสรรคก็คือว่าเราไม่สามารถสร้างสาวกให้มีความเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ And the way to look at it is, most of the Christian, the average Christian, has no different from the world in their core values and also their moral choices. ในภาวะความเป็นคริสเตียนของเราก็ไม่ได้ต่างกับชาวโลกนะครับก็คือในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของการที่เราจะมีการยึดมั่นถือมั่นในเรื่องบางเรื่องนะฮะ Again, I cannot be that certain about the situation of Thailand. ผมอาจจะไม่ได้เข้าใจถึงสภาวะการที่แน่นอนบางอย่างที่เกิดขึ้นในเมืองไทย But this is quite true with many countries. แต่นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆประเทศ In US, for instance, ในอเมริกาตัวอย่างเช่น there's a renowned church statistics showing that the average Christian choices pertaining to morality is almost identical to a non-believers. ในอเมริกานะครับโบสถ์ใหญ่ๆเนี่ยได้มีการทำการวิจัยแล้วพบว่าคริสเตียนในโบสถ์นะครับกับคนที่ไม่เชื่อเนี่ยแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยในเรื่องของภาวะในแง่ของจริยธรรม For instance, the divorce rate within Christians is almost identical as those non-believers. ยกตัวอย่างเช่นภาวะเปอร์เซ็นต์การหย่าร้างของคริสเตียนกับคนที่ไม่เชื่อก็เกือบจะเท่าๆกัน The only difference between the Christian and the non-believers is we Christians tend to cover up. ความแตกต่างอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือว่า
คริสเตียนแตกต่างจากคนนอกก็คือที่คริสเตียนพยายามที่จะปกปิดเรื่องความผิดอะไรบางอย่าง So that means no one actually knows about the divorce until something really, really nasty happened behind the back and then it blows up. ครับก็เช่นเราก็พยายามปกปิดนะครับจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งไม่สามารถปิดมันได้ละถึงได้มารู้ทีหลังว่าอ๋อคนนี้เขาได้เกิดการหย่าร้างแล้ว The issues and the problems faced with Christian couples are identical with non-believers. ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับคริสเตียนก็ไม่ได้แตกต่างไปกับเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียน For instance, ตัวอย่างเช่น extramarital affair that means EMA, extramarital affair 婚外情 แปลว่าอะไรดี extramarital affair อ๋อมีผู้หญิงอื่นนะฮะมีกิ๊ก that means you are married but you still have another love affair that kind of extramarital affair เคลียร์มีคนอื่น You will be quite surprised to learn EMA within Christian couple is identical with a non-believers couple. แทบจะตกใจนะไม่น่าเชื่อว่าคริสเตียนเองก็มีกิ๊กไม่ต่างกับคนที่ไม่เชื่อ Today is a lot of people because of the needs of business that travel a lot. ความต้องการของธุรกิจนะทำให้คนเราเนี่ยมีการเดินทางมากขึ้น So basically they spend many days outside their usual family life. ก็ได้ใช้เวลาหลายๆวันเลยในที่อยู่นอกเหนือจากการที่ใช้เวลากับครอบครัว And then they start having extra relationship. ก็เริ่มมีความสัมพันธ์ที่พิเศษ And then they start having multiple relationships. ก็เริ่มมีความสัมพันธ์นะกับหลายๆคน Let me give you an illustration. ก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟัง 3 weeks ago, I was in Brazil. เมื่อ3 สัปดาห์ก่อนนะครับอาจารย์ได้อยู่ที่ประเทศบราซิล And Daisy and I, my wife and I, we were there for some ministry. ก็อาจารย์กับภรรยาก็ได้ทำภารกิจด้วยกันที่นั่น And then we went to Paraguay. ก็ได้เดินทางไปที่ปารากวัย That's another country in South America. นะเป็นอีกประเทศหนึ่งในอเมริกาใต้ And I met with some local church leaders. ก็ได้พบกับผู้นำคริสตจักรที่นั่น And during a time with 2 leaders over the meal, หลังจากที่ได้มีโอกาสทานข้าวด้วยกันนะครับกับผู้นำ2 คน I strongly sense something is not right with this leader. ข้าพเจ้าก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกตินะกับผู้นำ And you can say that prompted by the Holy Spirit. I believe that. ก็อาจจะเป็นเรื่องของด้านจิตวิญญาณนะครับที่ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกอย่างนั้น I felt like I need to talk with this leader more in private. เริ่มรู้สึกว่าอยากจะคุยกับเขาเนี่ยเป็นการส่วนตัว So the other church leader somehow have something, and then he left. ก็มีผู้นำจากคริสตจักรอื่นนะครับออกไปก่อน So when the other leader left, I start talking to this leader. ก็ได้เริ่มต้นคุยกับผู้นำคนนี้หลังจากที่คนอื่นออกไปแล้ว And I asked him, how is your marriage? ก็ได้ถามว่าชีวิตแต่งงานเป็นไง This is very private, of course. ก็เป็นอะไรที่ส่วนตัวมากเลยที่ถามอย่างนั้น Well, he said, well, as a matter of fact, I married a Brazilian woman. ก็ข้าพเจ้าก็ได้แต่งงานกับคนบราซิลผู้หญิงสาวบราซิล And now they have a 6-year-old son. ก็มีลูกชาย6 ขวบ But I look at him. ก็มองดูที่เขา He's about my age. อายุประมาณข้าพเจ้า I believe 55 and 60. ก็ระหว่าง55 ถึง 60 Then I asked him, are you saying that this is your first marriage? อันนี้เป็นการแต่งงานครั้งแรกหรือเปล่า Oh, no. I have a wife. อ๋อไม่ข้าพเจ้าเคยมีภรรยา And now she stay in Los Angeles. ตอนนี้ก็ภรรยาอยู่ที่ลอสแอนเจลิส And we have 2 daughters in LA. มีลูกสาว2 คนนะครับอยู่ที่ LA Then I asked him, ก็ถามเขา have you divorced? อย่าร้างกันเหรอ Almost. เกือบนะเกือบอย่าร้าง
in the process of dealing with the papers. ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการหย่าร้างกันอยู่ I think I changed. It's better. And he says in the process of dealing with the divorce papers. ก็อยู่ในขั้นตอนของการหย่าร้าง I look at him. ก็มอง You told me you married a Brazilian woman and you have a 6-year-old son. ก็ตะกี้เพิ่งบอกว่าได้แต่งงานกับสาวบราซิลแล้วก็มีลูกชาย6 ขวบ So that means when you marry this woman, you were still in marriage. ก็ในขณะที่คุณกำลังแต่งงานกับสาวบราซิลเนี่ยเมื่อ6 ปีก่อนเนี่ยก็ยังคงแต่งงานอยู่กับภรรยาคนแรกอยู่ไม่ใช่หรือ Do you know what you are actually committing? รู้ไหมเนี่ยว่าทำอะไรไป And he told me. แล้วเขาก็บอกกับข้าพเจ้า Well, I didn't tell my pastor. ผมไม่ได้บอกให้กับศาสนาจารย์ได้รู้หรอก Because my family back in LA. เพราะว่าครอบครัวของฉันเนี่ยอยู่ที่อเมริกา I'm doing business in Paraguay. ข้าพเจ้าเดินทางมาทำธุรกิจที่ปารากวัย I'm all by myself here. ข้าพเจ้าก็เดินทางมาคนเดียว I need a wife. ฉันต้องการภรรยา I need a home. ต้องการบ้าน And God provide me with a Brazilian woman. ก็พระเจ้าก็ได้ประทานภรรยาคนบราซิลมาให้ A church leader. ผู้นำของคริสตจักร And I look at him. ข้าพเจ้ามองที่เขา In the eyes of God, you committed sin. ในสายตาของพระเจ้าเราทำความผิดบาป And I told him, who is your wife? และ Which one? อันไหนคนไหนคือภรรยาของคุณ Well, of course, this one Brazilian because I'm divorcing my wife แน่ back นอน in LA. แน่นอนภรรยาสาวบราซิลนี่แหละภรรยาข้าพเจ้าเพราะว่าไอ้คนที่อยู่ที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยกำลังจะหย่า I look at him. ก็มองที่เขา Are you still holding something from me? มีเก็บอะไรเรื่องอะไรบางอย่างไว้อีกก็เปล่า And he looked at me. ก็มองเขาก็มองมองตา Yeah, Pastor, you are right. ใช่ใช่อาจารย์พูดถูก I have another wife in Shanghai. ข้าพเจ้ามีภรรยาอีกคนหนึ่งที่เซี่ยงไฮ้ And that one has a 12 years old son. ก็มีลูกชายอีกคนหนึ่งที่เมืองจีน Amazing story. เหลือเชื่อจริง 3 families. ๆมี3 ครอบครัวเลย And I told him, ข้าพเจ้าก็บอกกับเขา not even as a Christian, and now you as a leader, you got to do something right in the eyes of God. ไม่เพียงแต่ว่าคุณเป็นคริสเตียนคุณเป็นผู้นำคริสตจักรคุณต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้ถูกต้อง You can only have one wife. คุณสามารถมีภรรยาได้คนเดียว A legal marriage. เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย There will be a lot of hurts because of this kind of multiple marriages. ก็จะมีปัญหามากถ้าเกิดว่ามีการแต่งงานหลังจากที่แต่งงานซ้อนเข้ามา Well, of course, maybe you feel like this is a very, very unique case. ก็รู้สึกว่าอันนี้อาจจะเป็นกรณีที่พิเศษ But to my knowledge, after visiting so many countries, I have to tell you that I keep on hearing this kind of stories within the church. หลังจากที่ข้าพเจ้าเดินทางไปทั่วโลกดูในหลายๆประเทศแล้วก็ได้ยินเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายอยากจะบอกว่าอันเนี้ยได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆเรื่องเหล่านี้ Especially I think in Southeast Asia, in Indonesia, in Malaysia, in Singapore, in Thailand, in Philippines. ก็ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศทางแถบเอเชียไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลย์สิงคโปร์ไทยแลนด์ฟิลิปปินส์ In all these areas, I think the morality more laxing, more easygoing. จริยธรรมของคนที่อยู่ในประเทศเหล่านี้เนี่ยก็บางทีเราก็ปล่อยหละหลวม So a lot of behaviors, you can't see much difference between a Christian
and non-believers. ก็เลยทำให้เห็นว่าคริสเตียนเนี่ยมีจริยธรรมหรือมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ไม่แตกต่างกันกับคนที่ไม่เชื่อเลย Something is very wrong here. บางสิ่งบางอย่างที่มันผิด On one hand, we proclaim that we believe in God, we believe in a God who is holy. ในด้านหนึ่งเรากำลังจะประกาศนะครับว่าพระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์พระเจ้าคือผู้ที่สมควรในการสรรเสริญ And we are being called by God to have a life that was separate from the world. และเราได้รับการเรียกจากพระเจ้าให้มาเป็นคริสเตียนซึ่งแยกออกมาจากสังคม And yet, there's no much difference. แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีอะไรที่ไม่แตกต่างกัน This is the reality, the spiritual well-being of the church. ดังนั้นอันนี้เป็นความเป็นจริงนะครับที่เราจะต้องรู้ว่าสภาวะจิตวิญญาณของสมาชิกของคริสตจักรเนี่ย And then we have to determine the overall challenges faced by the church. แต่เราก็ประเด็นที่2จะเป็นต้องรู้ว่าความท้าทายที่เกิดขึ้นกับคริสตจักรเนี่ยมีอะไรบ้าง Too many programs. มีกิจกรรมเยอะแยะไปหมด I believe Huang Jiaotang have many programs. ข้าพเจ้าเชื่อว่าเรามีงานกิจกรรมเยอะมาก If you're able to list out all the programs and activities of the church on a weekly basis, ในกิจกรรมต่างๆที่คริสตจักรแห่งนี้ทำในระหว่างสัปดาห์นั้น then you'll be surprised how can we survive with that timetable. เราคงจะงงๆนะครับว่าโอ้โหมันจะกิจกรรมเต็มไปหมดเรามีชีวิตอยู่รอดได้ยังไงเนี่ย And then you look at all our pastors, pastoral staff, I think they overwork, I think. ถ้าเราเริ่มดูที่อาจารย์ของคริสตจักรนะครับข้าพเจ้าคิดว่าเขาทำงานหนักเกินไป Too many programs. มีรายการเยอะ Too few committed, able volunteers. เรามีคนที่อาสาสมัครเข้ามาแล้วก็มีใจในการทำเนี่ยน้อยเกินไป Again, this is quite typical with Chinese church. อันนี้เป็นเรื่องปกติในโบสถ์จีน On one hand, we will try to get many pastoral staff as we can. ในขณะเดียวกันเราพยายามจะหาคนที่มาเป็นอาจารย์ทำงานเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ So that they will do most of the work, quote and unquote, in the church. ครับเพื่อที่ให้เขาเหล่านั้นเนี่ยมาทำงานในโบสถ์ But as you know, I know, we cannot just depend on the pastors. คุณก็รู้ข้าพเจ้าก็รู้เราไม่สามารถเอางานทุกอย่างให้กับอาจารย์ศาสนาจารย์ทำ A lot of so-called ministries in the church need to get volunteers to commit, to involve. ภารกิจหลายๆอย่างเรามีความจำเป็นที่จะต้องหาอาสาสมัครเข้ามาทำ So with elders, with deacons, we have a co-workers meeting. เรามี co-workers. ทั้งผู้ปกครองมัคคณายกผู้นำต่างๆเข้ามาช่วยกันร่วมทำงาน And it's quite common in the typical church is a person that serve in the church probably wearing at least 5, 6, 7 hats. เป็นเรื่องปกตินะครับที่ผู้นำหรือว่าผู้ที่เข้ามาร่วมกันรับใช้เนี่ยมักจะสวมหมวกประมาณ 6-7 หมวกนะฮะทำงานหลายอย่างเหลือเกิน That means not many people actually involved. นั่นหมายถึงว่ามีคนจำนวนน้อยในการที่จะเข้ามาร่วมรับใช้ Those able and committed volunteers usually is minority in the church. ทั้งผู้ที่มีความสามารถและก็มีใจในการที่อยากจะเข้ามามีจำนวนน้อย Maybe less than 10 or 15% of the congregation that actually actively involved in church อาจจะ ministry. น้อยกว่า 10-15% ของจำนวนสมาชิกที่มาในโบสถ์ที่สามารถที่จะเข้ามาร่วมรับใช้ And then the leadership direction is unclear. ทิศทางของการนำเนี่ยไม่ชัดเจน Well, again, I'm not sure about Huang Jiaotang. ข้าพเจ้าก็ไม่มั่นใจนะครับว่าผู้ปกครองเนี่ยจะเป็นยังไง I'm just trying to give you an overall picture of most of the churches. ข้าพเจ้าเพียงแต่ต้องการให้เรามองเห็นภาพโดยรวมของคริสตจักร If I ask 5 different leaders in the church, ถ้าข้าพเจ้าถามผู้นำในคริสตจักรนี้สัก5 คน what is the direction for this church for the next 5 years? ว่าทิศทางของคริสตจักรนี้เป็นยังไงใน5 ปีข้างหน้า And most of the time I will get different answers. และมักจะเจอก็คือว่าได้รับคำตอบที่แตกต่างกัน And each leaders will talk about their own ambition. ก็ผู้นำแต่ละคนก็จะพูดถึงสิ่งที่เขาอยากจะทำ They may share about their own vision. ก็จะพูดถึงนิมิตของตัวเอง But there's no single clear direction from the leadership. แต่ไม่มีสิ่งที่ผู้นำเนี่ยบอกให้อย่างชัดเจนกับ5 คนที่ข้าพเจ้าถาม So the leadership is divided.
ภาวะผู้นำเนี่ยถูกแบ่งแยก This is also quite common. นี่ก็เป็นเรื่องปกติ You so-call the church politics. ก็เป็นเรื่องของการเมืองในคริสตจักร You have different camps. มีค่ายหลายอย่างมีหลายแบบ These camps belong to elder Ting. อันนี้ก็เป็นของอาจารย์ทิง That one, these people, they always support elder Guang. ก็อันนี้งานนี้นะกลุ่มนี้ก็สนับสนุนงานของผู้ปกครองคนนี้ And then this group people always support Pastor Go. แล้วก็กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่สนับสนุนศาสนาจารย์คนนั้น So when we come to certain issues, then immediately there is power game in between. และเมื่อเริ่มมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บก็จะเริ่มมีการยื้อแย่งกันแล้วก็มีการต่อรอง And then when come to church election, และเมื่อมาถึงการเลือกตั้งของคริสตจักร then people start campaigning for their own candidates. แล้วก็สมาชิกก็เริ่มที่จะสนับสนุนให้กับผู้นำของเขา Just like an election in the country. ก็ช่างเหมือนกับการเลือกตั้งในของประเทศ I even know some churches doing that. ข้าพเจ้ารู้ว่าบางโบสถ์ทำอย่างนั้น They are buying votes. มีการซื้อเสียงด้วย Literally, the leaders just did that. ผู้นำทำอย่างนั้น They have so-called the lobbyists, go around the church membership and say, Elder Ting, number one. มีการไปล็อบบี้นะครับบอกนี่พวกของนี้เจ๋ง If you vote for him, then as he become the chairman, then we'll grant more funding for your fellowship. ถ้าเกิดเลือกเขานะแล้วเขาขึ้นมาเป็นประธานแล้วก็เขาจะให้งบในการทำงานเนี่ยมากขึ้น That happens in the church. นั่นเกิดขึ้นในโบสถ์ And then the people are not discipled. ก็คือผู้คนไม่ได้ถูกสร้างเป็นสาวก The reason that I want to share with you on discipleship because this is a reality of today's Chinese church. นี่เป็นความเป็นจริงนะครับในคริสตจักรจีนที่เราไม่ได้สร้างสาวก With so many challenges. เราเจอปัญหาอุปสรรคความท้าทายมากมาย And the core issue is because we are missing the basic. แต่ที่เราเจอปัญหาอุปสรรคนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าพื้นฐานเราเนี่ยยังขาดไป The crisis of today's church is about spirituality. It's about spirituality ลิงมิง ปัญหาของคริสตจักรในทุกวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากภาวะของเรื่องของด้านจิตวิญญาณ In order to help our congregation to grow into spiritual maturity is always back to discipleship. การที่เราจะสร้างสภาวะทางด้านจิตวิญญาณให้เจริญเติบโตขึ้นเนี่ยต้องกลับมาที่จุดที่ว่าเราจะต้องสร้างสาวก Let's evaluate overall involvement of mission as a church. ให้เรามาประเมินดูนะครับว่าความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับด้านพันธกิจ The reason I need to talk this because most of Chinese churches they have missions. เพราะว่าคริสตจักรจีนหลายๆแห่งเนี่ยเกี่ยวข้องกับการทำพันธกิจมิชชั่น And I know Wang Qiaotang done a lot of missions. ข้าพเจ้ารู้นะครับว่าผู้ปกครองเนี่ยทำงานเกี่ยวกับพันธกิจมิชชั่นมากมาย And we thank God for that. ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านั้น But on the other hand, I would like to challenge you to take an honest look at your church. แต่ข้าพเจ้าอยากจะท้าทายพวกเรานะครับให้ดูอย่างจริงจังว่าคริสตจักรเราเป็นยังไง Most of Chinese church tend to view mission as an activity and program. การที่เราได้ทำพันธกิจเนี่ยเรามองการทำพันธกิจมิชชั่นเนี่ยเป็นแค่กิจกรรม So we emphasize on mission conference. เราจะเน้นในเรื่องของ Mission Conference. We set up so-called a mission budget. เราตั้งbudget. And then we have so-called a short-term mission trip แล้ว or เราก็มี team. การสร้างทีมมาเพื่อเยี่ยมเยียนพันธกิจมิชชั่น And I believe Wang Qiaotang have all this, right? ข้าพเจ้าเชื่อว่าเรามีสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมด Okay, let me ask you some very uneasy question. ให้ข้าพเจ้าจะลองถามคำถามยาก When is your mission conference usually? ๆเรามี Which month? Mission Conference ไหมครับในเดือนไหน When? Every year you have mission conference, right? เรามี Mission Conference ไหมครับ Not really. Or you don't have mission conference? We have Mission Day. Mission day when? In April. In April.
April Every you have year. mission day every year, right? Yes. One Sunday. One Sunday. That's it. And we have some other activities. Okay. So you don't have so-called mission conference. Not ก็ใช่ไงก็ใน April ไง ก็มีครั้งเดียวไง So the mission conference is only for our daughter churches leaders to come. Oh. Yeah. Oh, I see. So basically Huang Qiao Tang doesn't have mission conference. You only have a Sunday as mission Sunday. We have a mission Sunday, yes. Yeah, but that's not mission conference. Mission conference, that means every year you set out a week or a weekend that would focus on mission to get the whole church people together and then to provide mission education, mission activities, and also speakers, and then to get them into missions. You don't? Yeah. Wow. Okay. Yeah, not even there. Okay, but you have mission project, right? Yes. Okay. All right. Do you have short-term mission trip? Yes. Short-term mission team? Yes. Okay. And usually how many in 1 year? Organize how many teams? 1 to 2 times. 1 or per 2 year. times, right? Okay. How many of them will get involved? How many of them? Maybe 20, 30 people involved. Okay. Okay. Yeah. In the course of 5 years, let's say, every year you have 20 to 30 people involved in mission, right? Yes. Right? And in the course of 5 years, are these people always repeated or they are always new? Some new, some repeated. โอเคขอแปลนิดนึงก่อน อาจารย์เขาถามถึงเรื่องของว่าเรามี mission conference ไหมเรามี mission trip ไหมนะฮะก็ตอบอาจารย์ว่ามีนะครับมีคนประมาณ 20-30 คนที่เราไปทริปซึ่งปีหนึ่งจัดประมาณครั้ง2 ครั้ง The reason I'm asking because เหตุผลที่ข้าพเจ้าถามคือ most of the church when they talk about mission, the involvement from the church members is really low. เมื่อเราพูดถึงงานมิชชั่นเนี่ยความสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องคนที่มาทำด้วยกันเนี่ยมีปริมาณน้อยมีจำนวนต่ำ We may have members willing to give, so-called, give money to support เรา mission. มีสมาชิกนะครับที่มีความตั้งใจต้องการอยากจะถวาย I believe the church have mission fund, right? yes A mission fund, right? yes Okay. เรามีเงินถวายสำหรับงานมิชชั่น Okay, 1 year, usually the mission budget is about 4 million 4 million Thai. yes 4 million Thai baht, that means blah, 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 blah. 120 US $1 million Hong Kong dollars? About $1 million Hong Kong dollars. That means about 120 US US dollars. Yep. Whew. more or less 120,000 US dollars? yes why Are the members here? Average membership? average membership about 4, 5, 600? 600 800 Okay. why this figure surprise you Well, because I expect $500,000 US dollars. oh okay then we need to donate more Yeah. if by the average proportion, if a church have congregation more than 500, you are looking at probably at least 300 to 400,000 US dollars. ว้าวใน อาจารย์แปลกใจนะครับว่าถามว่างบประมาณของงานมิชชั่นเท่าไหร่นะผมก็บอกว่า4 ล้านบาทเงินถวายเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับแต่ว่าแกก็เลยบอกว่าอันเนี้ยถือว่าต่ำมากเพราะโบสถ์ที่มีคน500 คนขึ้นไปเนี่ยเงินถวายเนี่ยน่าจะประมาณสัก10 ล้าน That means your church can in fact give another 200,000 more. นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะถวายมากขึ้นอีกประมาณ 5-6 ล้านบาท The reason the money is not there is not because they don't have the money, is that they're not willing to give. เหตุผลที่เงินถวายทางด้านมิชชั่นเนี่ยไม่ได้มากขนาดนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสมาชิกไม่มีเงินนะครับแต่ว่าเขาไม่อยากจะถวายให้กับงานมิชชั่น
Because probably most of our church people not even know what is mission. หรือแม้กระทั่งถึงจุดที่ว่าสมาชิกอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่างานมิชชั่นเนี่ยทำอะไร If our members thought mission just a program, just activities, just giving fund, then they don't really involve in mission. ถ้าสมาชิกแค่รับรู้ว่าเรามีจัดงานมิชชั่นมีการรับการถวายเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเพราะไม่รู้ว่าทำอะไร That's why we need to talk about discipleship. ดังนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้เรื่องของการสร้างสาวก And then we talk about global mission, the missing link. เราพูดถึงการทำภารกิจมิชชั่นที่ไปในระดับโลกนะครับ This is something that I need to challenge you. ก็อยากจะท้าทายในเรื่องนี้ Jesus made it clear from the beginning that the church has been overlooked the message and missed the mark. พระเยซูคริสต์ได้พูดชัดเจนในตอนเริ่มต้นเลยนะครับแล้วก็คริสตจักรเนี่ยบางทีก็มองข้ามสิ่งเหล่านี้ In Matthew chapter 28 verses 18 to 20. In Matthew chapter ใน 28. มัทธิวในบทที่28 And Jesus make it clear, make disciples is the key. ได้บอกชัดเจนนะครับว่าให้สร้างสาวกเป็นสิ่งสำคัญ Well, if you have time to look at the verse 18 to 20, ถ้าเราได้มีโอกาสอ่านในข้อที่18ถึง20 I think most of the Christians, including pastors, overlook what Jesus actually meant in that message. เราสมาชิกหรือแม้กระทั่งอาจารย์บางคนอาจจะมองข้ามถึงข้อความนี้ที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัส We tend to focus on going, baptizing, and teaching. เรามักจะเน้นย้ำในเรื่องของการที่ออกไปประกาศแล้วก็รับบัพติศมา Of course, Jesus talked about those three things: going, baptizing, and teaching. แน่นอนพระเยซูได้พูดถึงการออกไปการประกาศแล้วก็การรับบัพติศมา But in those verses, Jesus only used one main verb. ในประโยคเหล่านั้นเนี่ยพระเยซูคริสต์ได้พูดถึงคำกริยาคำเดียว Going, baptizing, and teaching, they are participles. In grammatical structure, they are participles. ในประโยคนั้นเนี่ยคำว่าออกไปแล้วก็ประกาศรับบัพติศมานั้นเป็นแค่ตัวเสริม The main verb is make disciples. แต่คำกริยาหลักคือทำให้เป็นสาวก So that means the core of the Great Commission is make disciples. ดังนั้นในGreat Commission พระมหาบัญชาของพระเจ้าเนี่ยก็คือให้สร้างสาวก Going, baptizing, and teaching, they are not the goal of the Great Commission. เป้าหมายหลักเลยเนี่ยในการที่เราสร้างสาวกเนี่ยเป็นหลักนะครับแต่ว่าการที่ไปประกาศไปสร้างสาวกเนี่ยก็ยังไม่ใช่ They are the ways and they are the channels that eventually will accomplish the task of the Great Commission. อันนั้นเป็นเพียงแค่หนทางนำไปสู่การสร้างสาวกซึ่งเป็นเป้าหมายหลัก So make disciples is the key. ดังนั้นการสร้างสาวกจึงเป็นกุญแจสำคัญ And it serves both as foundational and directional of the Great Commission. และนั่นคือการสร้างพื้นฐานที่ดีและก็สร้างทิศทางที่ดีในการที่จะไปด้วยกัน Foundational, it means that in order for the church able to respond to Christ's Great Commission, the church must help the members to become disciples of Christ. ดังนั้นการที่คริสตจักรเนี่ยจะทำตามพระมหาบัญชาได้ก็จำเป็นที่จะต้องสร้างสมาชิกเนี่ยให้เป็นสาวก Today we are so focused on decision, asking people to raise hand and make a prayer to receive Jesus. เรามักจะเรียกร้องให้คนยกมือรับเชื่อนะฮะให้เขาเชื่อองค์พระเยซูคริสต์ Of course, it is important. แน่นอนมันสำคัญ But this is not what actually Christ meant. แต่นี่ไม่ใช่จุดที่พระเยซูหมายถึง We ask people to believe in Jesus เราเรียกร้องให้คนเนี่ย and เชื่อ then ในพระเย say ซู a คริสต์ prayer แล้วก็อธิษฐาน and then come to church to be baptized. แล้วก็มาที่คริสตจักรเพื่อ And ที่จะ then รับ we บัพติศ thank มา God and then we say, oh, we have one more
person believe in และเราก็ Jesus. สรรเสริญพระเจ้านะครับเราดีใจที่มีคนรับเชื่อเพิ่มขึ้นอีกคน But what Jesus meant is not this. แต่ที่พระเยซูหมายถึงเนี่ยไม่ใช่แบบนี้ The moment when a person make that decision, ในขณะที่คนนั้นตัดสินใจรับเชื่อ he surrendered his whole life to Christ. เขาได้เสียสละชีวิตของตัวเองทั้งหมดเนี่ยเพื่อพระคริส And ต์ for the rest of his life will become a follower of Jesus. ในนาทีนั้นเองเขายอมตัวเองเนี่ยนะครับในการที่รับใช้พระเจ้าไปตลอดชีวิต Regardless where he is, regardless what he does, the only reason for him for his life is to live out and glorify Jesus. ไม่ว่าเขาจะเป็นใครอย่างไรเขาได้ตัดสินใจในการที่จะให้ชีวิตของเขากับพระเจ้า So disciples is not about a decision. Disciples is a lifestyle. It's a life Lifestyle. It's a life. It's a living. ในการสร้างสาวกนั้นไม่ใช่เป็นจุดของการตัดสินใจแต่เป็นเรื่องของชีวิตการใช้ชีวิตตลอดไป This is what happened in Chinese church. และนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคริสตจักรจีน We are so emphasized on our members to come to the church every Sunday. เราเน้นย้ำให้สมาชิกเข้ามาที่โบสถ์ในทุกๆอาทิตย์ Because we tell them that belief in Jesus means you come to church. เรามักจะพูดว่าเชื่อพระเยซูคริสต์ให้มาที่คริสตจักร Of course they believe in Jesus, they need to come to church. แน่นอนเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์เขาก็ต้องมาที่คริสตจักร But believing in Jesus is just more than coming to the church. แต่การเชื่อในพระเยซูคริสต์มากไปกว่าการที่เพียงแค่มาคริสตจักร I guess probably most of the pastors and leaders of this church, we are so caught up with our people. If they don't show up on church Sunday, immediately we make a phone call. Hey brother, how come you were not here yesterday? เราในฐานะที่เป็นผู้นำเป็นอาจารย์นะครับก็เรามักจะสนใจว่าคนเนี่ยมาโบสถ์หรือเปล่าถ้าเกิดไม่มาปุ๊บเราก็จะโทรศัพท์ไปถามเมื่อวานนี้ทำไมไม่ได้มา So we give the kind of impression to our church members that so every Sunday I have to be in the church. เรามักจะทำให้สมาชิกได้มีความรู้สึกอย่างนั้นว่าทุกๆวันอาทิตย์เขาจำเป็นต้องมาโบสถ์ It's good, ดี but it's not all. แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด The important thing is not only on Sunday. สิ่งสำคัญน่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าในวันอาทิตย์ It's Monday to Saturday. แต่อยู่ที่จันทร์ถึงเสาร์ Because belief in Jesus is not on Sunday. เพราะว่าการเชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่ได้อยู่เฉพาะวันอาทิตย์ It's how they live out Christ on the daily basis. แต่เป็นเพราะว่าเขาอาศัยอยู่ในพระคริสต์เนี่ยในทุกๆวัน That's called disciples. นั่นคือการเป็นสาวก And Jesus says, make disciples of all nations. และพระเยซูคริสต์บอกให้สร้างสาวกในทุกชนชาติ This is the foundation. นั่นคือพื้นฐาน And that's why when we talk about mission in our church, และนั่นคือเมื่อเราพูดถึงพันธกิจมิชชั่นในโบสถ์ของเรา not many of our church members really involved. ก็สมาชิกหลายคนอาจจะไม่ได้สัมผัสด้วยหรือเกี่ยวข้องด้วย Because to them, mission is the pastors, the leaders, the missionaries. ถ้าพูดถึงงานมิชชั่นก็อาจารย์มิชชันนารีทำไป For us Christian, we just give money lah. We ถ้า give money. เรื่อง That's ของมิช okay. ชั่นเหรอก็เราเป็นสมาชิกปกติก็แค่ถวายเท่านั้น They เอง don't even have that conviction to give. หรือแม้กระทั่งว่าไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะถวายเลยด้วยซ้ำ That's what happened in most of Chinese churches. และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคริสตจักรจีน And then he also served as the direction for the Great Commission. และนั่นเป็นสิ่งที่การสร้างสาวกเนี่ยเป็นสิ่งที่จะไปสู่เป้าหมายหลักคือทำพันธกิจตามพระมหาบัญชา The reason that the church involved in discipleship is for the Great Commission. สาเหตุที่คริสตจักรเนี่ยจำเป็นจะต้องสร้างสาวกก็คือเป็นการกระทำตามพระมหาบัญชา That means is to make disciples of all nations. Is go to the community, go to the world, and to bring people to have relationship with Christ. ก็คือการที่เราออกไปประกาศนะครับสร้างสาวกให้ทุกชนชาติในการที่เขาจะได้มีโอกาสมามีความสัมพันธ์กับพระคริสต์ With that mindset, ด้วยแนวคิดแบบนี้ every activity in the church กิจกรรมทุกอย่างในคริสตจักร should be discipleship focus. ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเกี่ยวเนื่องกับการสร้างสาวก And the reason that we focus on discipleship is not for our church only.
และการคิดแบบนี้ในคริสตจักรของเราเนี่ยก็ไม่ได้คิดเพื่อที่จะโบสถ์ของเราอย่างเดียว In the past we talk about discipleship is always inward looking ในอดีตเวลาพูดถึงการสร้างสาวกเราก็มักนึกถึงในโบสถ์ของเรา we help our people to grow เราช่วยสมาชิกของเราให้เติบโต but that's not the ultimate purpose of discipleship แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายสำคัญของการสร้างสาวก The reason that we want to grow our people into spiritual maturity so that they can go to the community and then to bring Christ to wherever they are การสร้างสาวกนั้นปัจจัยสำคัญก็คือเราสร้างคนเนี่ยให้กระทำตามพระบัญชาแล้วก็ออกไปประกาศในที่เขาอยู่ So every activities in the church must be discipleship focused ดังนั้นกิจกรรมทุกอย่างที่คริสตจักรทำเนี่ยจึงต้องโฟกัสอยู่ในเรื่องของการสร้างสาวก And every activities within the church so help our people able to go out there not to stay back in the church แล้วก็ทุกอย่างที่ทำเนี่ยในการสร้างสาวกก็คือเพื่อช่วยให้เขาได้ออกไปข้างนอกในการประกาศสร้างสาวกต่อไปไม่ใช่นั่งอยู่แต่ในโบสถ์ That's the meaning foundational and directional นั่นคือพื้นฐานและก็ทิศทาง Mission is all about livingมิชชั่นเป็นเรื่องของการใช้ชีวิต Faith realizes through living and living always rests in fulfilled mission และการที่มีความเชื่อผ่านการใช้ชีวิตนั้นเนี่ยจะเป็นเหตุให้เราสามารถที่จะทำให้มิชชั่นเกิดขึ้น If you understand Chinese let me use Chinese to say these few words ถ้าเข้าใจภาษาจีนขออนุญาตใช้ภาษาจีน信仰就是生活ความเชื่อก็คือชีวิตประจำวัน生活就是使命ชีวิตประจำวันก็คือพระมหาบัญชา信仰是生活生活是使命ความเชื่อก็คือชีวิตประจำวันชีวิตประจำวันก็คือพระมหาบัญชา You see the thing with today's Chinese church Christian ในทุกวันนี้คริสเตียนที่เป็นคนจีนเนี่ยwe somehow compartmentalize our life เรามักจะแบ่งนะเป็นห้องๆ That means we separate our faith from our daily living เราแบ่งแยกนะครับความเชื่อของเราเนี่ยกับสิ่งที่เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่ But what Jesus demands of his people faith is about the living แต่สิ่งที่พระเยซูตรัสสั่งให้เราทำเนี่ยคือความเชื่อของเราเนี่ยเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน Remember the Sermon on the Mount 登山宝训 Sermon on the Mount Matthew Gospel การเทศนาบนภูเขา And Jesus said that we are indeed the salt of the earth ให้เราเป็นเกลือของแผ่นดิน And we are the light of the world เราเป็นแสงสว่าง And what Jesus actually meant is we actually engage in a relationship display to our daily living นั่นหมายถึงว่าชีวิตของเราเองเนี่ยได้มีโอกาสสร้างสัมพันธ์กับผู้คนแล้วก็แสดงออกถึงความเชื่อ Believing in him means to live for him การเชื่อหมายถึงว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ในพระองค์ So faith is about living ดังนั้นความเชื่อกับการใช้ชีวิตนั้น And then that living will realize that in mission และการใช้ชีวิตนั้นเนี่ยก็คือการทำภารกิจ Because when we live for Christ เมื่อเรามีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ we are also carrying a mission เราได้นำเอาข่าวดีนั้นออกไป And that's called the ministry of reconciliation และนั่นคือการที่ประสานกันของการทำภารกิจในชีวิตของเรา Through our daily living ในชีวิตประจำวัน people can see Christ ผู้คนได้เห็นพระคริสต์ people can hear Christ ได้ยินข่าวเกี่ยวกับพระคริสต์ people can feel about Christ ได้มีโอกาสรู้สึกถึงพระคริสต์ through us ผ่านชีวิตของเรา That's mission นั่นคือมิชชั่น So faith is about living ดังนั้นความเชื่อก็คือการใช้ชี and วิต living is mission และการใช้ชีวิตก็คือการทำภารกิจ These three you cannot separate it อันนี้ไม่สามารถที่มาแบ่งแยกกัน And so that our people when they realize it และเมื่อคนของเราได้เข้าใจถึงสิ่งเหล่านี้ then the focus is not in the church ดังนั้นความตั้งใจของเรานะก็ไม่ได้อยู่ในคริสตจักร Of course it's important to get our people into the church แน่นอนมันสำคัญที่เอาสมาชิกเนี่ยมาอยู่ในคริสตจักร But their faith is not something contained within the church แต่ความเชื่อนั้นน่ะมันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในคริสตจักรเท่านั้น The reason that we get our people inside the church is for the purpose of scatter them into the world and to live of Christ
การที่เราเรียกผู้คนเข้ามาในคริสตจักรนมัสการพระเจ้าด้วยกันเนี่ยก็คือเพื่อที่จะกระจายพวกเขาออกไปสู่ผู้คนให้ผู้คนได้รู้จักกับพระคริสต์ If we don't have this kind of biblical mindset ถ้าเราไม่ได้มีแนวคิดแบบนี้ then the church will become more introvert, always self-absorbed, self-focused. ถ้าเป็นอย่างนั้นคริสตจักรก็เป็นเพียงแค่การรับใช้ซึ่งกันและกันภายในคริสตจักร We spend a lot of money. เราใช้จ่ายเงินมากมาย The reason? เหตุผลก็คือ For ourselves. เพื่อตัวเราเอง Let me put this across. It maybe feels uneasy. เดี๋ยวจะลองอธิบายเพิ่มขึ้นเผื่อเราจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ A church can become an exclusive club. คริสตจักรอาจจะกลายเป็นสมาคมอะไรสักอันหนึ่งขึ้นมา Okay? Let me repeat that. A church can become an exclusive club. ก็คริสตจักรอาจจะเป็นสมาคม The reason the church exists only for her member. ก็เพราะว่าคริสตจักรนั้นน่ะดูแลเฉพาะกับสมาชิก We give so much. เราให้ We provide so many programs นะเราสร้างกิจกรรมต่าง for our people, for our members. ๆสำหรับสมาชิกของคริสตจักร And we get all the members inside the church. แล้วก็สมาชิกต่างๆเนี่ยก็ได้รับ And the money spent within the church แล้วก็เงินต่างๆใช้จ่ายภายในคริสตจักร for club members only. สำหรับสมาชิกเท่านั้น You think about yourself in this church. ลองคิดดูซิว่าในคริสตจักรของเราเป็นยังไง And I think that's quite true with most of Chinese church. และนั่นคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคริสตจักรจีนหลายๆแห่ง This is for our people. สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ You are not a เฉ member? พาะ Sorry สมา lah. ชิกถ้าคุณ not ไม่ใช่สมาชิก included. เหรอไม่ได้ If you want to receive the benefits, you must become our church member. ถ้าเกิดต้องการจะได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างมาเป็นสมาชิก It's so funny. On one hand, we emphasize that the reason that Jesus came to this world is to save the world. เรากำลังจะประกาศบอกว่าพระเยซูคริสต์มาในโลกนี้ก็เพื่อที่จะช่วย The very reason the existence of the church is to go to the world. เป้าหมายหลักของคริสตจักรก็คือต้องการให้ไปช่วยเหลือ Because โลกนี้ Christ formed the church on this earth is to fulfill His salvation plan. พระคริสต์ได้จัดตั้งก่อตั้งคริสตจักรขึ้นมาก็เพื่อสิ่งที่พระองค์ได้มาเสียสละเพื่อโลกนี้ But somehow the church, after a while, become more self-contained, more self-focused. แต่พอไปเข้าคริสตจักรก็เริ่มที่จะเฉพาะกับภายในเท่านั้นเอง And I think that's something that we have to be humble and honest with our church. แต่เราจำเป็นจะต้องถ่อมใจแล้วก็จริงจังกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ในคริสตจักร I know this is difficult. ข้าพเจ้ารู้ว่าเรื่องเป็นเรื่องยาก I just want to share with you what the Bible actually says. และข้าพเจ้าก็ให้พวกเราได้เห็นถึงว่านี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ We should challenge our people. เราควรจะท้าทายคนของเรา The church here is not for the church per se. ในคริสตจักรของเราเนี่ยไม่ได้มีขึ้นมาเพื่อคริสตจักรอย่างเดียว The church here is because for the community here. คริสตจักรที่นี่มีเพื่อชุมชน The reason that we always come together Sunday เหตุผลที่เรามากันที่นี่ในวันอาทิตย์ is not to create a kind of club for our members come here every Sunday. นั่นไม่ใช่มีเพื่อที่จะรับใช้หรือว่าให้บริการแต่เฉพาะกับสมาชิก The reason that we get our people here every Sunday เหตุผลที่เราเอาผู้คนมาในทุกๆอาทิตย์นั้น is to help them to go out there to impact the community for Christ. เพื่อที่จะมาช่วยสนับสนุนให้แต่ละคนออกไปประกาศออกไปทำงานเพื่อพระคริสต์ The impact of a church never depends on how many people gather in the church in Sunday. ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคริสตจักรไม่เคยเกิดขึ้นจากจำนวนคนที่เข้ามาอยู่ในโบสถ์ It only depends on every believers when they go out the church, how they live out Christ every day.
แต่เกิดขึ้นจากการที่สมาชิกนั้นได้มีโอกาสใช้ชีวิตในแต่ละวันภายนอกในการที่จะแสดงออกถึงพระคริสต์ So faith is about living, living is about mission. ดังนั้นความเชื่อก็เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตและการใช้ชีวิตเกี่ยวข้องกับการทำพันธกิจมิชชั่น And this is about discipleship. และนี่คือการสร้างสาวก So the core issues, the knowing, the doing, and the being in spirituality. ปัจจัยหลักนะครับก็คือการที่เรารู้เราทำและเราเป็นในฝ่ายด้านวิญญาณ This is especially relevant to the Chinese culture. อันนี้เกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับคริสตจักรจีน This one would not be that easy to give you a whole explanation. I don't have the time to go through every bit of this few areas. อันนี้มันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยไม่มีเวลาที่จะพูดถึงทั้งหมด This is a topic that God placed in my heart for the past 1.5 years. นี่เป็นเนื้อเรื่องที่พระเจ้าได้ให้ภาระใจกับพระเจ้าในที่ผ่านมาปี And I have been writing something on this topic, the knowing, the doing, and the being in spirituality. และนั่นนี่คือเรื่องที่ข้าพเจ้าเนี่ยมีภาระใจในการที่จะเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องของรู้ทำและก็เป็นในจิตวิญญาณ Especially to understand in light of Chinese culture. เพื่อให้เข้าใจถึงการใช้ชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนจีน Why this is important? มันสำคัญยังไงนะ Because it shapes our church. เพราะว่ามันจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในคริสตจักร It determines the kind of Christian that we have. มันเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าเราเป็นคริสเตียนแบบไหน Chinese culture tends to focus on knowing and doing. วัฒนธรรมจีนเรามักจะเน้นในเรื่องของการรู้และการทำ That clearly imprinted of Chinese Christian perception and practice of spirituality. สิ่งนี้เลยทำให้คริสเตียนคนจีนเนี่ยมีความคิดว่าการทำในเรื่องของจิตวิญญาณ Let me explain something about this. ขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ What is the main thrust of Chinese culture? อะไรคือหลักสำคัญของคนจีนนะ Face. หน้าตาใช่ไหม Okay? Face, right? หน้าตานะฮะ Chinese is face culture. คนจีนเนี่ยหลักสำคัญเลยก็คือหน้าตา So we are motivated by our face culture. ดังนั้นเรามีแรงกระตุ้นจากการที่มีหน้าตา And because we are so focused on face culture, เราเน้นย้ำในเรื่องของการมีหน้าตา in two areas we have to show that we are okay. ใน2ด้านด้วยกันนะครับที่จะทำให้เรารู้สึกดี The first area is knowing. อันแรกเลยก็คือรู้ And that's why almost every Chinese always emphasize on knowledge. ดังนั้นคนจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เลยเน้นในเรื่องของการเรียนรู้ And we believe in education. เราเชื่อในเรื่องของการศึกษา The more you know about things, then the more capable you are. ถ้าเรารู้ยิ่งเยอะเนี่ยแสดงว่าคุณเก่ง And that's typical with Chinese. นั่นคือเรื่องปกติของคนจีน Oh, wow, he's a PhD or PhD. นั่นคุณจบปริญญาเอกนะฮะ Oh, that's an unschooled person, not even go to primary school. โอ้ยคนนี้ไม่ได้เรียนจบแม้กระทั่งป .4 So we look at people with higher education, we salute them. เราให้เกียรติเรายกย่องกับคนที่มีการศึกษา Because we see the worth of education. เพราะว่าเรารับรู้เรื่องของการศึกษา And it makes us feel good. ทำให้รู้สึกดี In Chinese, we say the 光宗耀祖. Well, you go to US, you go to Australia, UK, and you receive a doctorate degree, and when you come back here, wow, 光宗耀祖, wow, you see? All your grandparents, your parents, they have shining faces. 脸上有光啊 หน้าตาได้หน้านะครับเวลาลูกหลานเรียนจบกลับมาจากอเมริกาจากออสเตรเลียกลับมานะครับพ่อแม่รู้สึกเป็นปลื้มนะดีใจเป็นอย่างยิ่งเพราะได้หน้า So a lot of Chinese parents will say, oh, which college your son goes to? ก็มักจะถามนะครับลูกคุณเรียนจบมหาวิทยาลัยอะไร Oh, only Thailand. Oh no, my son go to America. เรียนจบเมืองไทยเองเหรอแหมลูกฉันเรียนจบอเมริกามานะบลัฟเลย What is your son's profession? ทำอาชีพอะไรล่ะลูกคุณ Oh, just working in a shop. Oh, you know, my son is a medical doctor. ทำงานอยู่ในร้านลูกฉันเหรอเป็นหมอจบอเมริกามา We are so caught up with knowledge. เรารู้สึกว่าสนใจ So อย่างมากกับ knowing is important in Chinese culture.
ความรู้เป็นสิ่งสำคัญมากกับคนจีน It's not a matter of good or bad. It's just our culture. มันไม่ได้พูดถึงดีไม่ดีนะครับแต่ว่ามันก็เป็นวัฒนธรรม And then when the Chinese believe in Jesus, และเมื่อคนจีนมาเป็นคริสเตียน and this kind of Chinese mindset will affect the way he pursued spirituality. และแนวคิดแบบนี้ความคิดแบบนี้วัฒนธรรมอย่างนี้เลยมีผลกระทบต่อค That วามเป็น means คริ we สเตียน start digging into the Bible. เราก็เริ่มที่จะเจาะกับพระคัม And ภีร์ we always emphasize the knowledge of the Bible. แล้วเราก็เรียนรู้แล้วว่าไอ้พระคัมภีร์เนี่ยได้บอกอะไร So for typical Chinese Christian, ในปกติของคริส we เตียน like คนจีน to listen to the message. เรามักจะฟังถึงข้อควา We ม like to do Bible studies. เรียนในพระคัมภีร์ We like to recite scriptures. เรามักจะท่องข้อพระคัมภีร์ And the more you know about the Bible, และเรารู้พระคัมภีร์มากเท่าไหร่ and people will respect you. คนก็จะเริ่มนับถือ And somehow, และบางที it comes to the point that your knowledge about the Bible equals to your spirituality. การเรียนรู้ความรู้ของเราในพระคัมภีร์นั้นมีค่าเท่ากับความเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ If that person knows Bible that well, แต่ถ้าคนคนนั้นรู้พระคัมภีร์มาก we usually will say, "Oh, he is spiritual," เรามักจะบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยจิตวิ because ญญาณ he ดี knows the Bible inside out. เพราะว่าเขารู้พระคัมภีร์ทั้งหมดเลย He must be spiritual. เขาน่าจะมีจิตวิญญาณสูง So the Chinese culture of knowing somehow affect the way that we pursue spirituality. ดังนั้นวัฒนธรรมจีนที่บอกว่าจะต้องมีความรู้นั้นก็จะมีผลกระทบ It is important to know the Bible, แน่นอนสำคัญครับที่จะต้องรู้พระคัมภีร์ but your knowledge about the Bible doesn't equal to your spirituality. แต่ความรู้ของเราในพระคัมภีร์นั้นเนี่ยมันไม่ได้สามารถเปรียบเทียบได้กับว่าความเจริญเติบโตทาง But ด้านจิตวิญญา somehow ณ we Chinese believe that no, that means he's spiritual because he knows the Bible so well. แต่คนจีนเรามักจะเชื่อว่าคนที่รู้พระคัมภีร์ดีน่ะจิตวิญญาณสูง And then the second aspect of our Chinese culture is doing. ประการที่สองของวัฒนธรรมจีนก็คือการกระทำ Because we want to show people that I'm okay. เรามักจะแสดงออกให้ผู้คนเห็นว่าฉันน่ะโอเค I don't want to lose face. นะไม่ต้องการเสียหน้า So I have to perform จะต้องทำให้สำเร็จ always after result. นะต้องมีผลงาน If I can perform well, ถ้าฉันทำได้ดี then people will respect me. คนก็จะชื่นชม So we are always focused on doing. เราก็จะพูดถึงเรื่องของการกระทำ Most of us here are parents, right? นะส่วนใหญ่พวกเราที่นี่ก็คงจะเป็นผู้ปกครอง Remember when our child the first time brought back the report card from school? นะคงจะจำได้ถึงในวัยของเด็กๆนะลูกหลานเราที่กลับมาจากโรงเรียน And then our child shows us the report card. นะเด็กก็เอารายงานการเรียนมาให้เราดู Oh, English 85, Chinese 89, Mathematics 89, Science 50. เรียนภาษาอังกฤษนะครับ85จีน89เลข89คณิตศาสตร์อะไรเงี้ยแล้วก็วิทยาศาสตร์เหลือ The whole school report cards have a lot of 80s, 90s, 80s, 90s. นะในรายงานการเรียนเนี่ยมีหลายวิชาเลยนะครับ80 90 Only science, you got 50. เฉพาะวิทยาศาสตร์ที่เหลือ50 And somehow you and I, so funny, we don't see any other marks, we only see the 50s. นะแล้วก็พวกเราเองเนี่ยก็แหมไม่ได้เห็นหรอกอันอื่นมันสูงนะเห็นอย่างเดียวไอ้50นั่น And แหละ then we'll ask him, how come you get 50 for your science? นะแล้วก็เริ่มบอกกับลูกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมวิทยาศาสตร์ตกเหลือ50 We almost ignore all the other high marks that our son had. เราไม่สนใจเลยอันไหนที่ได้คะแนนสูง We only concerned us that 50. สนใจอันที่มันน้อยสุดนั่นแหละ And that's typical Chinese. อันนั้นคือคนจีน Performance. นะ perform เรื่องข We องการ want กระ our ทำ children to perform well. ผลที่ได้ออกมาจะต้องดี And so that we can show other people, you see my son, all A's, straight A's. ลูกเห็นลูกใช่ไหมนี่รายงานการเรียนได้ A หมดทุกตัวเลย And that's why Chinese parents always like to 望子成龙, you know, 望子成龙. That means we want our son to be successful. It means that
medical doctor, architect, lawyer, and all that kind of in Chinese 说师哈会会计师啊、律师啊、什么师什么师的 ，but don't want to be pastor. No 牧师 ，every 师 okay, but not 牧师。แหมนี่มันโจ๊กจีนนะจะเรียนจะทำอะไรแบบด็อกเตอร์เป็นวิศวกรเป็นอะไรนะสถาปนิกก็เป็นไปเถอะแต่อย่าเป็นศาสนาจารย์ We are caught up with doing. เราเน้นในเรื่องของการกระทำ So when we believe in Jesus, เมื่อเราเชื่อในพระคริสต์ then we carry that kind of mindset. เราก็มีแนวคิดแบบนั้นมาด้วย We focus on doing. เราเน้นในเรื่องของ We do worship. ผลงานเราท We do ำการนมั Bible สการ study. เราทำการเรียนพระคัมภีร์ We do service in the church. เรารับใช้ We do prayer. เราอธิษฐาน We do a lot of things. เราทำหลายๆอย่างเลย And we thought that we are spiritual. แล้วเราก็คิดว่าจิตวิญญาณเราดี You know what I'm saying? เข้าใจ Because ไหม we are so focused on doing, so we do a lot of spiritual things and say, oh, I'm spiritual. แล้วเราก็ทำหลายๆสิ่งหลายอย่างในคริสตจักรแล้วเราคิดว่าจิตวิญญาณเราดี But unfortunately, that's not true. แต่น่าเสียดายอันนั้นไม่จริงครับ You can engage a spiritual discipline, but still you are not spiritual at all. เราสามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับทางด้านจิตวิญญาณนะครับแต่โดยที่ไม่มีจิตวิญญาณเลยก็ได้ Do you know what actually means? เข้าใจไหมครับหมายความว่าไง Every morning you spend 1 hour praying to God. ในตอนเช้านะครับเราใช้เวลา1 ชั่วโมงอธิษฐานกับพระเจ้า That's spiritual, right? อันนั้นจิตวิญญาณใช่ไหมครับ I don't know. ข้าพเจ้าไม่ I'm not sure whether you're spiritual or not. ชักไม่แน่ใจว่ามันใช่ไม่ You ใช่ are only engaging a spiritual discipline. เราแค่เข้าไปทำในเรื่องของกิจกรรมทางด้านจิตวิญญาณ Are you spiritual? I'm not sure. แต่เรามีจิตวิญญาณที่ดีขึ้นไหมไม่แน่ใจ You know what I'm saying? เข้าใจไหมครับที่พูด That hour of prayer is important. ในชั่วโมงหนึ่งที่เราเฝ้าเดียวกับพระเจ้านั่นแหละสำคัญ But spirituality is not about an action. แต่จิตวิญญาณนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ทำ Spirituality is about relationship in the lifestyle. แต่จิตวิญญาณนั้นเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นทางด้านจิตวิญญาณกับการใช้ชีวิตของเรา This morning you spend 1 hour and pray to God. ในเช้านี้พวกเราใช้เวลา1 ชั่วโมงในการอธิษฐานกับพระเจ้า You pray earnestly. เราอธิษฐานอย่างสัตย์ซื่อ You pray with your tears. เราอธิษฐานด้วยน้ำตา You pray with a lot of God's words from the Bible. เราอธิษฐานด้วยการใช้พระคำของพระเจ้ามากมาย 1 hour of prayer. ใน1 ชั่วโมงในการอธิษฐาน You look so spiritual. เราดูเหมือนกับมีจิตวิญญาณที่ When ดี you finish the prayer, และเมื่อเราสิ้นสุดการอธิษ you ฐาน get up เราลุกขึ้นมายืน and then you see your sons doing something that you don't feel good. เราเห็นลูกเรากำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ชอบใจ How will you respond? เราจะมีการตอบสนองยังไง Maybe you go to the son เราเดินไปหาลู and ก start scolding him. แล้วก็เริ่มด่า How did you do that? ไอ้ทำอย่างนั้นได้ไง Even maybe some I witnessed this. Even some church leader after 1 hour of prayer get up and then saw the son, yep, 2 slaps. ข้าพเจ้าเคยเห็นนะครับผู้นำในคริสตจักรนะครับนั่งอธิษฐานอย่างสงบสุขมากเลย แต่พอลุกขึ้นมาเจอลูกทำอะไรไม่พอใจตบซ้ายตบขวาทันที Yes, you spend 1 hour in prayer. ครับเขาใช้เวลา1 ชั่วโมงในการอธิษฐาน You look spiritual, ดูเหมือนจิตวิญญาณเข้มแข็งมากเลย but you are not. แต่ไม่ That 1 hour of prayer will not determine whether you're spiritual or not. ใน1 ชั่วโมงที่เขาใช้เวลาในการอธิษฐานนั้น It's ไม่ได้มา important. บอกในเรื่องของว่าจิต We วิญญาณ need เป็น to ยังไง practice prayer. นั้นสำคัญเราจำเป็นจะต้อง But อธิษ prayer ฐาน is not about an action. แต่ด้านจิตวิญญาณไม่เกี่ยวข้องกับ It's การ a กระทำ lifestyle that's strongly anchored in relationship with Christ. แต่มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตของเราที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า It's how we live out Christ on the daily basis rather than something that we engage in an action. แต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการที่เราใช้ชีวิตในการแสดงออกถึงพระคริสต์ในชีวิตประจำวันมากกว่าที่เราจะกระทำภารกิจใน So knowing and doing, they are important. ดังนั้นการรู้และการกระทำจึงสำคัญกับคนจีน But it's not everything about spirituality.
แต่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ It's จิต the วิญญาณ being that eventually dictates the true meaning of spirituality and brings transformation. It is the being. การใช้ชีวิตประจำวันนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงสภาวะจิตวิญญาณและก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง I know this will be quite difficult to understand it. ก็เป็นเรื่องที่อาจจะเข้าใจยากสักนิดหนึ่งนะครับ So let me explain it. Being is all about relationship. การใช้ชีวิตประจำวันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ The core of relationship is to surrender one's ego to the lordship and sovereignty of Christ. การความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราจะลดละความเป็นตัวตนของเราให้กับพระคริสต์แล้วก็การที่ยอมรับพระองค์ You are leaders of the church. เราเป็นผู้นำของคริสตจักร I want you to really grasp this biblical meaning. อยากจะให้คุณได้เข้าใจถึงเรื่องนี้ Because we are so caught up with knowing and doing. เพราะว่าเราเนี่ยไปยึดมั่นในเรื่องของการที่เรารู้และเราทำ And we overlook the importance of being. แต่เรามองข้ามในสิ่งที่เราควรจะต้องเป็น And what is being? และการที่เราจะต้องเป็นนั้นคืออะไรล่ะ Relationship. การสร้างสัมพันธ์นั่นเอง Bear in mind, จำไว้นะครับ spirituality will never occur outside relationship. สภาวะจิตวิญญาณที่มีอยู่เนี่ยเราไม่สามารถสร้างได้นอกเหนือจากการมีความสัมพันธ์ You cannot have spirituality if you do not engage in relationship. เราไม่สามารถแสดงออกถึงสภาวะจิตวิญญาณถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์กับคนอื่น And that's why when Jesus said to become his disciples, และนั่นคือสิ่งที่เวลาพระเยซูคริสต์บอกว่าให้มาเป็นสาวกของเรานั้น he only leaves out three things. เขาถึงได้พระองค์ถึงได้บอกถึง3อย่าง Deny yourself, ปฏิเสธตนเอง take up the cross, แบกกางเขน and follow him daily. และตามเรามาทุกวัน Deny yourself is about your ego. นั่นคือการที่เราไม่สนใจตัวเองนะครับการปฏิเสธตัวเอง In any type of relationship, always let go of your ego. ในความสัมพันธ์ทุกอย่างขอให้เราที่จะลดละในการที่เราจะยึดมั่นตนเอง And the foundation is to surrender your ego to Christ. เราควรจะต้องยอมรับในเรื่องของการที่เราลดละตัวเองแล้วก็ยอมรับพระคริสต์ And then your relationship with people will become healthy. ความสัมพันธ์เรากับผู้คนเนี่ยก็จะดี So Jesus said the first thing, deny yourself. และพระคริสต์ได้บอกกับเรานะครับว่าให้ปฏิเสธตัว And เอง the second thing Jesus said, take up the cross. ก็ให้รับกางเขนของตน What is the cross? กางเขนคืออะไรล่ะ When Jesus bore the cross for us, what it meant? การที่พระคริสต์ได้แบกกางเขนนั้นมีความหมายว่าอะไร It's unfair. มันไม่ยุติธรรม It's injustice. มันไม่ยุติธรรมเลย But Jesus just have to take it. แต่พระคริสต์ต้องแบก That's cross. นั่นคือกางเข The น suffering, คือความทุกข์ทรมาน injustice, unfair, everything. เลวร้ายต่าง And you and I, in everyday life, we have to face a lot of things. ๆและเรามีชีวิตอยู่เนี่ยในทุกๆวันเราเจอสิ่งต่างๆมาก And มาย in relationship, how you and I willing to take up the cross. และในความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเราได้มีความตั้งใจที่จะแบกกางเขนของเราแค่ไหน Again, it's about ego. มันคือเรื่องของการที่เราละทิ้งตนเอง Today's general kind of a philosophy is fight for your right. ในทุกวันนี้เนี่ยคนก็มักจะสอนเราว่าให้เราต่อสู้เพื่อ And Jesus ตัว said, เอง take up your cross. แต่พระเยซูคริสต์บอกว่าให้แบกกางเขน The reason there are so many conflicts within relationship because we always fight for our right. ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมความสิทธิของเรา No one want to give out his or her right. ไม่มีใครยอมที่จะเสียสละสิทธิของตัวเอง I'm entitled to it. นะฉันนี่มีสิทธิ์ This is my right. นี่คือสิทธิ์ของฉัน So we fight until the end. เราก็ต่อสู้จนถึงที่สุดเลย And the third thing Jesus said, follow me. แต่พระคริสต์บอกอย่างที่3นะครับว่าให้ตามเรามา It means that you have to let go of your ego. และนั่นคือเราจะต้องทิ้งตัวตนของเรา To follow that means there is no any right within your life. การที่เราจะติดตามพระคริสต์นั้นมันหมายถึงว่าเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ When he says go, then we follow. แต่ถ้าพระคริสต์บอกไปเราก็คือไป When he says stay, then
we stay. ถ้าพระองค์บอกว่าให้อยู่เราก็อยู่ So follow him, that means no ego. การที่เราบอกว่าติดตามพระคริสต์นั้นหมายถึงว่าเราไม่ยึดมั่นตัวเรา Deny yourself. 3 อย่างนะครับ Take ปฏิ up เส the ธ cross ตนเองแบกกางเข and น follow him daily. แล้วก็ตามพระองค์ทุกวัน Everything will occur within relationship. ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นในการสร้างสัมพันธ์ And that's called spirituality. และนั่นคือจิตวิญญาณ So the being is about relationship. ดังนั้นการใช้ชีวิตประจำวันของเรานั้นก็คือการที่มีจิตวิญญาณที่ดี And that's what happened in our life. และนั่นคือชีวิตประจำวันของเรา From your personal life to your marriage to your family life to the church life to your career life is always about relationship. ชีวิตส่วนตัวของเราชีวิตในครอบครัวชีวิตกับเพื่อนในที่ทำงานกับคริสตจักรกับอะไรต่างๆเกี่ยวพันกับการมีความสัมพันธ์กัน The more we let Christ take control, the more we are able to live out Him. การที่เราสามารถที่จะให้พระองค์มาควบคุมดูแลเราได้ก็คือเราจะสามารถที่จะทำเพื่อที่จะรับใช้พระองค์เจ้าได้ And this is about discipleship. และนี่คือการสร้างสาวก So Jesus' teaching of discipleship, just now I say, so denial, take up the cross and follow Him. ก็อย่างที่บอกไปนะครับคำสอนของพระองค์ที่บอกว่าการสร้างสาวกนั้นก็คือการที่เรามีชีวิตอยู่ปฏิเสธตนเองแบกกางเขนแล้วก็ตามพระองค์ And with that understanding, discipleship is not about curriculum. และดังนั้นการสร้างสาวกจึงไม่ใช่เป็นบทเรียน Most of the time I found that Chinese church, we have discipleship and it is about curriculum. We have a class and then we get people in for 3 months and thank God they are through with the class, so they are disciples of Christ now. เมื่อข้าพเจ้าพูดถึงเรื่องของการสร้างสาวกคริสตจักรจีนหลายแห่งก็บอกข้าพเจ้ามีอันนี้เป็นบทเรียนนะพาผู้คนเข้ามาเรียน3 เดือนผ่านไปต่อไปนี้คนนี้เป็นสาวกแล้ว Discipleship is about lifestyle. การเป็นสาวกนั้นคือการใช้ชีวิต Okay, then this is the final part of my sharing. อันนี้ก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่ข้าพเจ้าจะพูดถึง Coming to some practical guidelines. มาเรื่องของการปฏิบัติบางอย่าง We need to take a break because it's almost 1.5 hours already. แล้วต่อไปนี้เราจะขอเบรกพักสักครู่หนึ่งนะครับ